Oh, hey. Hi. What are you doing inside? เอามาไปไปออกไหมออกไหมออกไหมไม่เอาออกไหมออกไหมออกไหมเกี่ยวอะไรมามา